อัปเดตล่าสุดเส้นทางเดินพายุ Depression 92W มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวไปบริเวณเกาะไหหลำและตอนใต้ของประเทศจีนโดยไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทยแต่จะส่งผลทางอ้อมทำให้ฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างไรก็ตามต้องคอยอัปเดตเส้นทางเดินพายุเป็นระยะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินได้